ในการทำสงครามผู้ที่มีอำนาจในการชี้ขาดและขับเคลื่อนกองกำลังรบก็คือผู้นำทัพโดยหากเป็นผู้นำที่เก่งกาจก็จะสามารถนำพากองทัพของฝ่ายตนไปสู่ชัยชนะได้แต่ในขณะเดียวกันผู้นำบางคนก็ตัดสินใจผิดพลาดนำพาเหล่าทหารไปสู่หายนะล้มเหลวในสนามรบสูญเสียชีวิตและอาวุธยุทโธปกรณ์ไปจำนวนมากเรื่องราวของการทำสงครามทั้ง4เรื่องที่จะกล่าวถึงต่อจากนี้ได้รับการกล่าวขวัญว่าเป็นการตัดสินใจทางการทหารที่เลวร้ายที่สุดที่ได้รับการจดบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ไปติดตามกันครับ 1. การรุกรานรัสเซียในฤดูหนาวของกองทัพนโปเลียนนโปเลียนโบนาปาร์ตเป็นผู้นำที่เก่งกาจและประสบความสำเร็จมากมายในสนามรบส่วนในฐานะจักรพรรดิก็ทำให้ฝรั่งเศสเป็นมหาอำนาจที่โดดเด่นในยุโรปแต่ความมั่นใจมากเกินไปทำให้ทำสิ่งที่ผิดพลาดที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ขึ้นย้อนกลับไปในปี 1812 นโปเลียนตัดสินใจบุกรัสเซียในฤดูหนาวที่ใกล้จะมาถึงกองกำลังขนาดใหญ่ของเขามีกำลังพลมากถึง 680,000 นายถือเป็นกองทัพที่ใหญ่ที่สุดในขณะนั้นแต่เวลาผ่านไปเพียง5เดือนกองทัพฝรั่งเศสที่ยิ่งใหญ่กลับต้องถอยทัพกลับออกมาจากรัสเซียพร้อมกับสูญเสียกำลังพลไปเกือบ 500,000 นายทั้งที่เดิมทีฝ่ายรัสเซียไม่เต็มใจจะเข้าร่วมสงครามยุทธวิธีที่รัสเซียนำมาใช้ในการรบครั้งนั้นคือกลยุทธ์ผานภพหรือ Scott Earth เผาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจก่อประโยชน์แก่กองกำลังศัตรูเพื่อตัดกำลังของข้าศึกแล้วค่อยๆถอยร่นทำให้นโปเลียนได้รับชัยชนะที่ไร้ค่ามาอย่างรวดเร็วและเมื่อกองทัพฝรั่งเศสเคลื่อนทัพไปถึงเมืองหลวงมอสโกนโปเลียนก็พบว่ามันกลายเป็นเมืองที่ถูกทิ้งร้างและถูกไฟเผาผลาญและแทนที่จะสั่งเคลื่อนทัพนโปเลียนกลับตัดสินใจตั้งฐานที่มั่นอยู่ในมอสโกเพื่อรอต่อรองกับรัสเซียแต่ก็ไม่เคยมีข้อเสนอใดๆส่งกลับมาสวนทางกับฤดูหนาวของรัสเซียที่ใกล้เข้ามาทุกขณะในที่สุดนโปเลียนก็สั่งกองทัพล่าถอยกลับมาตุภูมิตามเส้นทางเดิมที่ใช้ตอนขามาแต่เนื่องจากเส้นทางนี้ไม่เหลือเสบียงอาหารกับที่พักพิงมากนักเพราะฝ่ายรัสเซียเผาทำลายไปหมดแล้วและเสบียงอาหารที่เหลือของฝรั่งเศสก็ไม่เพียงพอเมื่อฤดูหนาวของรัสเซียเริ่มต้นขึ้นก็สร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับกองทัพฝรั่งเศสประกอบกับกองทัพรัสเซียก็หันมาโจมตีอย่างต่อเนื่องส่งผลให้กองทัพฝรั่งเศสระสำระสายภายหลังเมื่อทหารฝรั่งเศสคนสุดท้ายออกจากดินแดนรัสเซียไปได้ก็แสดงให้เห็นว่าการเคลื่อนทัพครั้งนี้ถือเป็นการนองเลือดครั้งใหญ่ที่สุดในสงครามนโปเลียนไม่เพียงแต่เป็นจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิฝรั่งเศสเท่านั้นแต่ชื่อเสียงของนโปเลียนยังได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงและความล้มเหลวจากการรุกรานรัสเซียในครั้งนี้ทำให้เกิดสงครามสหสัมพันธมิตรครั้งที่6ซึ่งเป็นการรวมตัวกันของ6ชาติในยุโรปเพื่อต่อต้านนโปเลียนก่อนที่นโปเลียนจะพ่ายแพ้และถูกเนรเทศไปยังเกาะเอลบาในที่สุด 2. ปฏิบัติการบาบาโรซาในเดือนมิถุนายนปี 1941 ฮิตเลอร์ได้รวบรวมกองกำลังที่ใหญ่และแข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์จำนวนมากกว่า 3 ล้านคนและเริ่มทำสงครามต่อต้านสหภาพโซเวียตซึ่งเห็นได้ชัดว่าสงครามนี้ฝ่ายเยอรมนีได้เปรียบมากกว่าแต่การตัดสินใจของฮิตเลอร์ที่จะสั่งแยกกองกำลังออกเป็น2กองคือตะวันออกกับตะวันตกนับเป็นความผิดพลาดอย่างยิ่งและหลังจากนั้นเพียง5เดือนการจู่โจมของฮิตเลอร์ในสหภาพโซเวียตก็ต้องสิ้นสุดลงในสภาพที่เกือบจะคล้ายกับกรณีที่เกิดขึ้นกับนโปเลียนสิ่งที่ทำให้การตัดสินใจของฮิตเลอร์ย่ำแย่ลงก็คือปัญหาการจัดส่งเสบียงอาหารการเตรียมการที่ไม่เพียงพอสำหรับสงครามแบบพล่ากำลังหรือ War of Attrition หรือสงครามที่ดำเนินต่อไปเรื่อยๆหลายเดือนหรือแม้กระทั่งหลายปีฤดูหนาวอันแสนทรหดของรัสเซียและความกว้างใหญ่ของประเทศซึ่งปัจจัยต่างๆเหล่านี้ล้วนมีส่วนในความพ่ายแพ้ของฝ่ายเยอรมันนอกจากนี้ปฏิบัติการบาบาโรซายังทำให้ฮิตเลอร์สูญเสียกองทัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดขนาดใหญ่ที่สุดและแข็งแกร่งที่สุดไปจากการตัดสินใจบุกยึดสตาลินกราดแต่กลับพ่ายแพ้ปล่อยให้โซเวียตพลิกสถานการณ์ได้ถือเป็นจุดสิ้นสุดของการขยายอิทธิพลของเยอรมันไปทางตะวันออกและกว่าทหารเยอรมันคนสุดท้ายจะเดินทางออกจากดินแดนรัสเซียได้ก็มีผู้เสียชีวิตไปแล้วหลายล้านคนการตัดสินใจที่ผิดพลาดร้ายแรงของฮิตเลอร์ครั้งนี้จึงถูกบันทึกลงในหน้าประวัติศาสตร์ว่าเป็นสงครามที่นองเลือดที่สุดครั้งหนึ่งเท่าที่เคยมีมา 3. ยุทธการที่เซ็กเพก
หรือศึกผาแดงราชวงศ์ฮั่นปกครองประเทศจีนยาวนานประมาณ400ปีเริ่มตั้งแต่206ปีก่อนคริสตกาลเป็นยุคที่มีความก้าวหน้าทางวิทยาการเป็นอย่างมากมีการคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆมากมายเช่นกระดาษเข็มทิศและเครื่องวัดแผ่นดินไหวเครื่องแรกของโลกแต่หลังจากสิ้นสุดราชวงศ์ฮั่นในปีค.ศ. 220แผ่นดินจีนก็ถูกแบ่งออกเป็น3รัฐที่รู้จักกันดีในประวัติศาสตร์จีนว่ายุคสามก๊กโดยนอกจากปัจจัยทางการเมืองและเศรษฐกิจจะมีส่วนทำให้ราชวงศ์ล่มสลายแล้วยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่มีส่วนสำคัญเช่นกันนั่นคือข้อผิดพลาดทางการทหารครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งระหว่างยุทธการที่ผาแดงในปี208ซึ่งเป็นการสู้รบทางเรือระหว่างกองกำลังของขุนศึกภาคเหนือโจโฉกับกองกำลังพันธมิตรของขุนศึกภาคใต้เล่าปีและซุนกวนศึกครั้งนี้มีกองกำลังทหารเข้าร่วมหลายแสนนายทำให้เป็นหนึ่งในยุทธนาวีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ขณะเดียวกันก็เป็นการตัดสินใจอันเลวร้ายที่ส่งผลให้การสู้รบต้องยุติลงในครั้งนั้นแม้กองกำลังของโจโฉจะมีจำนวนมากกว่าศัตรูแต่ทหารส่วนใหญ่กลับเป็นทหารราบและทหารม้าที่ขาดประสบการณ์ทางการรบทางน้ำสิ่งนี้นับเป็นความผิดพลาดครั้งแรกของโจโฉในการตัดสินใจเปลี่ยนกองทัพบกไปเป็นกองทัพเรือโดยได้รับการฝึกฝนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นและด้วยประสบการณ์ที่น้อยนิดเหล่าทหารที่ไม่คุ้นชินกับการเดินทางจึงเกิดอาการเมาเรืออย่างหนักเพื่อบรรเทาความทุกข์ทรมานของพวกเขาโจโฉจึงตัดสินใจสั่งผูกโยงเรือทั้งหมดเข้าด้วยกันเพื่อลดการแกว่งของเรือซึ่งวิธีการแก้ปัญหานี้ในบันทึกบางฉบับระบุว่าสายลับของข้าศึกที่แทรกซึมเข้าไปในกองทัพเป็นผู้แนะนำให้แก่โจโฉแม้ยุทธวิธีผูกโยงเรือจะช่วยเอาชนะอาการเมาเรือของบรรดาทหารของโจโฉได้แต่ก็กลายเป็นจุดอ่อนให้ศัตรูเข้าโจมตีได้ง่ายด้วยการออกอุบายนำเชื้อเพลิงบรรทุกไปบนเรือของตัวเองแล้วมุ่งหน้าไปยังกองเรือของโจโฉโดยอาศัยแรงลมที่พัดพาไปอย่างรวดเร็วจากนั้นข้าศึกก็แกล้งทำเป็นยอมแพ้เพื่อล่อให้เรือของฝ่ายโจโฉเข้ามาใกล้ท้ายที่สุดทหารที่แอบซุ่มอยู่ก็จุดไฟเผาเรือก่อนจะกระโดดหนีลงไปยังเรือลำเล็กที่ตามมาเรือที่ลุกไหม้ก็พุ่งชนเข้ากับกองเรือของโจโฉเปลวไฟไม่เพียงเผาไหม้กองเรือทั้งหมดของฝ่ายเหนือเท่านั้นแต่ยังลุกลามไปยังค่ายทหารบนบกอีกด้วยด้วยเหตุนี้กองกำลังของโจโฉจึงถูกทำลายล้างจนขุนพลต้องออกคำสั่งล่าถอยในที่สุดผลจากการรบครั้งนี้ได้แบ่งแยกจีนออกเป็นซีกเหนือและซีกใต้โดยมีหุบเขาในลุ่มแม่น้ำแยงซีเป็นพรมแดนซึ่งความแตกแยกทางวัฒนธรรมและการเมืองดังกล่าวก็ยังดำเนินต่อเนื่องมาในอีกหลายศตวรรษ 4. การโจมตีกองทัพรัสเซียของกองพลน้อยเบาอังกฤษช่วงปลายปี 1854 กองกำลังพันธมิตรของอังกฤษฝรั่งเศสและตุรกีได้เข้าปิดล้อมเมืองเซวัสโตโปลซึ่งเป็นฐานทัพเรือหลักของรัสเซียในทะเลดำบนคาบสมุทรไครเมียต่อมาในวันที่ 25 ตุลาคมทหารรัสเซียก็บุกโจมตีฐานเสบียงของพันธมิตรที่เมืองบาลักลาวาเข้ายึดป้อมดินได้จำนวนหนึ่งจากนั้นทหารรัสเซียก็พากันขนปืนออกไปฝ่ายลอร์ดแร็กเลนผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพอังกฤษจึงรีบออกคำสั่งให้กองพลน้อยเบาซึ่งเป็นกองกำลังขนาดเล็กเคลื่อนที่เร็วซึ่งประกอบไปด้วยทหารม้าเป็นหลักเร่งติดตามศัตรูไปเพื่อแย่งชิงปืนของฝ่ายอังกฤษกลับมาจากนั้นคำสั่งก็ถูกส่งต่อกันมาเป็นทอดๆไปยังหัวหน้ากองร้อยที่เป็นนายทหารชั้นผู้น้อยแต่กลับกลายเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดกองกำลังทหารเกิดความเข้าใจผิดว่าให้โจมตีกองปืนใหญ่ของรัสเซียในหุบเขาในทันทีแทนที่จะติดตามปืนที่ถูกขโมยไปการปฏิบัติการในครั้งนั้นส่งผลให้ทหารของฝ่ายสัมพันธมิตรราว1 ใน 3หรือกว่า200นายเสียชีวิตและบาดเจ็บพร้อมกับม้าเกือบ400ตัวเหตุเพราะการสื่อสารที่ผิดพลาดอย่างร้ายแรงระหว่างผู้บัญชาการกับผู้ปฏิบัติการโดยที่ฝ่ายรัสเซียไม่มีความสูญเสียใดๆและหลังสูญเสียกองทหารม้าเบาไปรัสเซียก็สามารถกลับมามีชัยชนะได้เป็นครั้งแรกกองกำลังทหารม้าในครั้งนั้นได้รับการยกย่องถึงความกล้าหาญอย่างมากในเวลาต่อมาเพราะยินยอมปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาออกไปรบทั้งที่รู้ว่าไม่มีทางที่จะชนะกองกำลังขนาดใหญ่ของรัสเซียได้